ช่วงแอปและเครื่องมือ สิ่งสำคัญที่สุดของช่างภาพถ้าคุณอยากจะให้คนรู้จักคุณและคุณมีฝีมือแค่ไหนสิ่งสำคัญที่สุดคือพอร์ตโฟลิโอครับก็คืออะไรนะแฟ้มสะสมผลงานของคุณอ่ะใช่แต่ว่ามันก็ต้องเป็นแฟ้มออนไลน์ไงคุณต้องทำไว้บนเว็บไซต์เลือกเอาจริงๆมันมีวิธีการทำพอร์ตโฟลิโอเยอะมากนะมีเว็บแบบสำเร็จรูปให้เราเข้าไปใส่สมัครสมาชิกแล้วก็ใส่เป็นพอร์ตโฟลิโอก็ได้บางคนแอดวานซ์หน่อยอยากจะทำให้มันเก๋มากๆคุณออกแบบเป็นเว็บไซต์ของคุณเองก็ได้ก็ต้องไปศึกษาวิธีการทำเว็บไซต์ใช่ไหมฮะ CMS เครื่องมือแบบที่มาตรฐานที่เขาใช้กัน WordPress ก็มีธีมที่เป็นพอร์ตโฟลิโอใช่ไหมฮะหรือถ้าเกิดสมมุติว่าไม่อยากจะยุ่งยากอะไรเลยครับ Facebook Page เนี่ยแหละครับ simple ที่สุดแล้วใส่เข้าไปได้เลยแอดเข้าไปก็เป็นที่โชว์ผลงานของคุณได้ใช่ไหมฮะกับอีกอันนึงครับหน้าถัดมาครับสิ่งหนึ่งที่ช่างภาพหลายคนตอนนี้ทำเป็นงานอดิเรกแล้วเป็นรายได้ที่ดีพอสมควรเลยนั่นคือการทำสต็อกโฟโต้ครับสต็อกโฟโต้เนี่ยหรือ Shutterstock นะครับก็คือบริการที่ขายรูปภาพขายลิขสิทธิ์รูปภาพแล้วกันให้นำไปใช้งานในเชิงคอมเมอร์เชียลในเว็บกลุ่มนี้นะครับผมก็จะมีหลายเว็บไซต์ตากล้องบางคนนะไม่ได้รับงานแบบรับจ้างถ่ายเลยวันๆเขาจะไปนึกถึงว่าคิดว่าเอเจนซี่โฆษณาหรือคนทำกราฟิกหรือคนทำอะไรพวกนี้เขาจะอยากได้ภาพแบบไหนใช่คือเขาก็จะไปเก็บสะสมแล้วก็ส่งขึ้นไปบน Shutterstock แล้วถ้าใครมาซื้อลิขสิทธิ์เขาก็ได้ส่วนแบ่งไปยิ่งซื้อมากก็ได้มากใช่แล้วพวกนี้เป็น passive income นะครับคุณใส่ภาพนี้เข้าไปทุกวันที่ผ่านไปยิ่งมีภาพเยอะๆนะฮะภาพเหล่านี้มันจะสร้างรายได้ให้คุณไปเรื่อยๆโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยก็มีรายได้ได้แต่บอกเลยครับขายภาพแรกเนี่ยเหนื่อยหน่อยต้องรู้สูตรคือคุณจะค่อยๆจับได้เองว่าแบบคุณมาทางไหนแล้วมันชงแล้วมันติดอ่ะใช่มันจะมีมาตรฐานอยู่ครับว่ารูปที่ดีคือจะต้องมีแบ็กกราวด์เป็นแบบนี้มีสภาพแสงเป็นแบบนี้แล้วก็มีสัดส่วนของรูปภาพเป็นแบบนี้เพื่อเอาไปใช้งานต่อได้เพื่อนผมก็บอกเนี่ยถ่ายภาพมาสวยแค่ไหนอย่าลืมเว้นสเปซให้เขาใส่เทคด้วยนะใช่บางทีมันไม่เว้นสเปซให้เขาใส่เทคเขาใช้เขาซื้อไปเขาใช้ไม่ได้เหมือนกันใช่เพราะฉะนั้นศึกษาสักนิดนึงแล้วพอเข้าทางปุ๊บเนี่ยคุณจะทำเงินทำรายได้โดยที่ไม่ต้องไปง้อลูกค้ามาจ้างเลยนะวันนั่งทำสต็อกโฟโต้อย่างเดียวยังได้เลยนะฮะข้อต่อมาครับถ้าช่างภาพคนไหนที่อยากจะเทิร์นตัวเองมาเป็นช่างวิดีโอคุณก็ต้องเรียนรู้เรื่องของการตัดต่อคือคุณถ่ายได้แล้วคุณเป็นช่างภาพคุณกล้องตัวเดิมคุณเนี่ยเปลี่ยนจากภาพนิ่งเป็นถ่ายวิดีโอได้แล้วเหลือแค่ว่าถ่ายเสร็จปุ๊บคุณต้องตัดต่อเป็นด้วย Adobe Premiere Pro ครับเป็นเครื่องมือที่มาตรฐานที่สุดที่ทุกคนที่เอาง่ายๆว่าในโลกนี้คนตัดต่อวิดีโอ60% ใช้ Adobe Premiere Pro อีก40มันไป Final Cut อีก40ก็อยู่บน Mac บ้างนะฮะเป็น Glass Valley แบบผมบ้างซึ่งเป็นคนจำนวนน้อยมากนะผมยังอยู่กับ iMovie อยู่เลยครับโอ้โหทำไมตัดอะไรเบบีอย่างนี้คัดชนครับทุกอย่างคัดชนนะฮะลองดูครับศึกษาวิธีการตัดต่อวิดีโอไว้ค่อยๆฝึกค่อยๆไปแล้วอาจจะทำให้คุณเปลี่ยนไปเป็นอาชีพเป็นช่างภาพวิดีโอได้ในอนาคตครับครับผม